السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم آمينขอความรักความเมตตาจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านพี่น้องผู้รับชมและรับฟังทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลลาห์ขอขอบคุณต่อเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่วันนี้ด้วยกับการตอฟิกและฮิดายะห์จากพระองค์รายการสลามรอมฎอนในนามคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดภูเก็ตมาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยโดยการเอื้ออำนวยและสนับสนุนจากท่านประธานอิสลามประจำจังหวัดภูเก็ตร้อยตำรวจตรีด็อกเตอร์โกมลดุมลักษ์วันนี้กระผมอิหมัมฮัจญีอามานบินอามีรที่ปรึกษาประธานอิสลามประจำจังหวัดภูเก็ตมาพบกับพี่น้องให้ความรู้กับพี่น้องในเดือนรอมฎอนอันมุบารอกวันนี้นะครับในหัวข้อการละโมบต่ออาหารการกินในเดือนรอมฎอนอย่างที่เราทราบกันว่าการถือศีลอดนั้นคือการงดเว้นอาหารและเครื่องดื่มตั้งแต่ฟายัสซอดิกตั้งแต่เข้าเวลาซุบฮีจนกระทั่งถึงเวลาดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้านี่คือระยะเวลาที่ผู้ศรัทธาทุกท่านจะต้องงดเว้นจากอาหารและเครื่องดื่มและการร่วมประเวณีในช่วงกลางวันของเดือนรอมฎอนพี่น้องผู้รับชมและรับฟังทุกท่านครับมีผู้คนจำนวนมากมายเหลือเกินแสวงหาอาหารและเครื่องดื่มเพื่อตอบสนองเพื่อชดเชยเพื่อทดแทนในสิ่งที่ขาดหายไปในช่วงเวลากลางวันของเดือนรอมฎอนเกินกว่าความจำเป็นของร่างกายเมื่อเดือนรอมฎอนได้มาถึงพี่น้องครับปกติในทุกๆหมู่บ้านในทุกๆพื้นที่หรือในทุกๆจังหวัดก็ว่าได้พี่น้องมุสลิมของเราพี่น้องผู้ศรัทธาของเรานั้นเขาจะนำอาหารมาขายในทุกๆพื้นที่นะครับจำนวนมากเหลือเกินพี่น้องมีทุกอย่างในเดือนรอมฎอนที่เดือนอื่นไม่มีอาหารที่จะใช้ในการละศีลอดแต่การละศีลอดนั้นพี่น้องครับถ้าเราทานอาหารเกินกว่าความจำเป็นที่ร่างกายต้องรับนะครับเกินกว่าจำเป็นนะครับชนิดที่ว่ากินช้างได้ทั้งตัวกินวัวได้ทั้งคอกพี่น้องครับเขาตอบสนองต่อนับสูความอยากจนกระทั่งเป็นเรื่องมุบัสซิรการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนพี่น้องเราได้รับผลบุญแน่นอนอยู่แล้วนั่นเป็นการการันตีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเป็นการการันตีจากมหาบุรุษแห่งโลกท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ในขณะที่ผู้ศรัทธาละศีลอดในช่วงที่ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าพี่น้องครับ พี่น้องจะต้องระวังนะครับในเรื่องของการกินที่มากเกินกว่าเหตุจำเป็นพ
พี่น้องอาจจะได้ผลบุญในการถือศีลอดรักษาศีลอดได้ตลอดทั้งวันแต่พี่น้องกำลังจะทำบาปกำลังจะเป็นผู้ที่อยู่ในบาปในกรณีที่เราซื้ออาหารละศีลอดและก็ทานอาหารละศีลอดเกินกว่าความจำเป็นมุบาซิดเป็นสิ่งที่ฟุ่มเฟือยพี่น้องครับตามหลักการอิสลามถือว่าบาปนะครับช่วงกลางวันพี่น้องเราอยากทานหลายๆอย่างพี่น้องซื้อมาตามอารมณ์ตามนักสูของตัวเองซื้อจนทานไม่หมดอาหารเหลือนั่นแหละพี่น้องคือสิ่งที่ฟุ่มเฟือยนะครับพี่น้องจะต้องระวังสิ่งเหล่านี้แหละพี่น้องจะนำพาตัวของพี่น้องไปสู่ความผิดเราตั้งใจทำบุญด้วยการถือศีลอดมาทั้งวันแต่เรามาเสียท่าพี่น้องการทำผิดด้วยกับการทานอาหารเกินกว่าความจำเป็นซื้ออาหารมาจนกระทั่งเหลือนะครับให้แมวรับประทานนี่คือสิ่งที่เราทุกคนจะต้องระวังนะครับในเดือนรอมฎอนท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านครับหัวข้อในวันนี้ที่ผมนำมานาซีฮะตัวของผมเองและพี่น้องผู้รับชมรับฟังทุกท่านเกี่ยวข้องกับการละโมบต่อการกินอาหารหัวข้อเหล่านี้เราต้องนำมาพูดในเดือนรอมฎอนเพราะช่วงกลางวันเราอดเราหิวเรากระหายพอช่วงละศีลอดเราจะทดแทนในสิ่งที่เราหิวมาทั้งวันด้วยกับการกินจนกระทั่งเราเลยละเลยเวลาละหมาดพี่น้องครับกินจนกระทั่งเสียงละหมาดอีชาได้ดังขึ้นแล้วเพราะการที่เรากินจุนั้นพี่น้องทำให้เรารู้สึกอ่อนเพลียไม่อยากจะเคลื่อนไหวอยากจะนอนอยากจะพักผ่อนพี่น้องนี่คือสิ่งที่เราทุกคนจะต้องระวังนะครับในเดือนรอมฎอนมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนพี่น้องไม่ใช่เฉพาะคนยาเฮนเท่านั้นกับคนอาเลมกับคนที่รู้ก็เกิดขึ้นได้พี่น้องถ้าหากว่าเราไม่ระวังในเรื่องของการกินอาหารเกินกว่าเหตุจำเป็นการละโมบต่อการกินอาหารนั้นคือส่วนหนึ่งจากรากฐานของทั้งหมดของความชั่วพี่น้องครับในหลักการอิสลามได้สอนเอาไว้เหมือนกันในเรื่องของการทานอาหารละโมบต่อการทานอาหารเป็นรากฐานของความชั่วเพราะท้องนั้นเป็นสถานที่ออกของอารมณ์ทั้งสิ้นเมื่อท้องเต็มพี่น้องครับร่างกายมีความแข็งแรงเป็นสถานที่ออกของอารมณ์มันมาจากท้องนั่นเองไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ทางเพศก็จะเกิดขึ้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องครับนบีได้เน้นย้ำนะครับสำหรับผู้ที่มีโอกาสแต่งงานนบีบอกว่าให้เขาแต่งงานนะครับถ้าหากเขามีความสามารถที่จะแต่งงานก็ให้เขาแต่งงานนะนี่คือสิ่งที่ท่านนบีบอกว่าโอ้คนหนุ่มทั้งหลายใครในหมู่พวกเจ้าสามารถที่จะมีเพศสัมพันธ์ได้เขาจงแต่งงานและใครไม่สามารถก็ให้เขาถือศีลอดเพราะการถือศีลอดนั้นมันจะป้องกันเขามิให้ละเมิดทางเพศได้นี่คือสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงสอนเราเอาไว้ดังนั้นการที่ร่างกายของเราอดเราหิวเรากระหายนั่นคือภูมิคุ้มกันนั่นคือวัคซีนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดให้เราโดยเฉพาะเดือนรอมฎอนเมื่อเราหิวเมื่อเรากระหายพี่น้องครับอารมณ์ทางเพศก็ไม่เกิดขึ้นแต่ถ้าหากว่าเราอิ่มหนำสำราญพี่น้องครับแน่นอนหลายสิ่งหลายอย่างจะตามมาหลังจากความอิ่มพี่น้องครับอารมณ์แห่งการร่วมประเวณีได้บีบบังคับตัวเราแน่นอนนี่คือฮิกมะห์อย่างหนึ่งในเดือนรอมฎอน
พี่น้องครับนับซูจะอ่อนแอตามร่างกายไปด้วยในเมื่อเราหิวเรากระหายนับซูความอยากในตัวของเราพี่น้องครับโดนบังคับด้วยความหิวและกระหายทำให้นับซูอารมณ์ความใคร่ที่เคยแข็งแกร่งในเดือนอื่นๆนั้นจะต้องถดถอยหมดแรงลงด้วยกับความหิวและกระหายในเดือนรอมฎอนท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับนี่คือการอบรมบ่มนิสัยนี่คือการฝึกนิสัยของเราเพื่อที่จะให้เดือนอื่นๆหลังจากนี้เราจะใช้การฝึกการปฏิบัติในเดือนรอมฎอนเป็นสนามฝึกซ้อมอบรมบ่มนิสัยนะครับให้เรามีจรรยามารยาทที่ดีกินแต่เพียงเล็กน้อยนะครับสามารถทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้แน่นอนนิสัยที่ถูกฝึกในเดือนรอมฎอนนั้นจะไปเบ่งบานในเดือนอื่นๆทั้ง11เดือนได้ถ้าหากว่าเรารู้จักใช้ความคิดรู้จักใช้การพิจารณาท่านพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีได้สอนเราว่ามามินอามัลินอะฮับบะอิลัลลอฮิตะอาลามินัลยูอีวัลอัตัชท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมศาสดาผู้เป็นที่รักของเราได้สอนเราว่าไม่มีอามานไม่มีการปฏิบัติตัวที่อัลลอฮ์จะรักที่จะให้เหลือไปจากการอดอาหารและการหิวโหยพี่น้องครับไม่มีอามานการปฏิบัติที่อัลลอฮ์จะรักที่จะให้เหลือไปจากการอดอาหารและการหิวกระหายนี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักนะครับอามานหนึ่งก็คือการถือศีลอดไม่ใช่เฉพาะเดือนรอมฎอนอย่างเดียวเดือนอื่นๆที่เราสามารถเก็บเกี่ยวการถือศีลอดซึ่งมีผลบุญฟาดิละห์มากมายเหลือเกินพี่น้องครับเดือนชาวาลเดือนซุลฮิจญะห์เดือนมุฮัรรอมพี่น้องครับเดือนต่างๆเหล่านี้เราสามารถถือศีลอดสุนนะห์ที่มีผลกำไรอันมหาศาลในเรื่องของการอภัยโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทีนี้พี่น้องด้วยความห่างของเดือนรอมฎอนกับเดือนอื่นๆนั้นมันมีความห่างตั้ง11เดือนหลังจากที่เรานั้นได้ผ่านเดือนรอมฎอนไปแล้วรอมฎอนปีหน้าจะวกเวียนมาบรรจบพบเราอีกครั้งนั้นต้องใช้เวลารอคอยถึง11เดือนนิสัยใจคอการอดการกระหายในเดือนรอมฎอนนั้นมันจะค่อยๆจางหายไปใน11เดือนที่เราใช้ชีวิตพี่น้องดังนั้นการถือศีลอดสุนนะห์ในเดือนอื่นๆที่มีความสำคัญโดยเฉพาะ10วันของเดือนซุลฮิจญะห์พี่น้องครับเดือนซุลฮิจญะห์ที่มีวันอาราฟะห์เราสามารถถือศีลอดได้เพราะการถือศีลอดนั้นพี่น้องอย่างที่ผมเรียนให้กับพี่น้องทราบว่าจะเป็นการระงับยับยั้งสกัดกั้นการทำลายให้อารมณ์นับซูในตัวของเรานั้นอ่อนแรงลงผู้ที่ถือศีลอดนั้นน้อยเหลือเกินพี่น้องที่เขาจะนำพาตัวของเขาไปทำในสิ่งที่ผิดต่อหลักการของศาสนานะครับมีโจรที่ไหนบ้างพี่น้องอดมื้อกินมื้อไม่ได้กินข้าวมา10วันไปปล้นธนาคารมันไม่มีแรงปล้นหรอกครับพี่น้องไม่มีใครหรอกครับที่ไปทำความชั่วร่างกายอ่อนแรงไม่ได้กินข้าวกินน้ำมาเลยพี่น้องผู้ที่จะไปทำความชั่วส่วนมากแล้วก็คือผู้ที่มีกำลังนะครับผู้ที่เติมเต็มนะครับในท้องของเขาให้เต็มอยู่ตลอดเวลาดังนั้นพี่น้องการถือศีลอดนั้นคือเส้นทางที่จะนำพาเราไปสู่ความดีงามพี่น้องครับนานาชนิดยิ่งเรามา
ทบทวนบทเรียนพี่น้องทุกๆวันที่ผมได้มีโอกาสมาพบกับพี่น้องเราจะได้รู้เห็นเป็นจริงนะครับรู้แจ้งเห็นจริงนะครับว่าการถือศีลอดนั้นมันมีประโยชน์ต่อมนุษย์มหาศาลนั่นแหละคือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดให้การถือศีลอดเป็นฟัรดูแต่ประชาชาติอิสลามโดยเฉพาะประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มีโอกาสถือศีลอดถึง30 วันเป็นการอบรมบ่มนิสัยในตัวของเราให้เราเป็นคนใหม่พี่น้องครับให้เรามีการพัฒนาตัวเองในเดือนรอมฎอนถึงแม้ว่ามันจะมีเวลาแค่เพียง29 ถึง 30 วันก็ตามแต่นัฟซูของเราได้มีการอ่อนแรงบ้างเราอย่าตามนัฟซูตลอดเวลาพี่น้องมันจะนำพาเราไปสู่หนทางที่ไม่บังควรหนทางที่จะผิดต่อทำผิดต่อหลักการของศาสนาท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับเราได้ทราบไปแล้วว่าการหิวและการอดอาหารนั่นคือสิ่งที่อามานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักมากคำว่าหิวและอดอาหารในที่นี้ก็คือการถือศีลอดครับพี่น้องอีกหะดีษหนึ่งครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผู้เป็นที่รักของเราได้สอนว่าซัยยุนอะมาลีซัยยุนอะมาลีอัลยูอซัยยุนอะมาลินยูพี่น้องครับท่านนบีบอกว่านายแห่งการงานก็คือการอดอยากพี่น้องเมื่อเราอิ่มพี่น้องครับเราจะคิดถึงความบันเทิงเราจะคิดถึงความสนุกเราจะคิดถึงความเพลิดเพลินพี่น้องครับแต่เมื่อใดก็ตามที่เรามีความลำบากเราอดอาหารเรามีความกระหายถึงแม้ว่าการอดอาหารการกระหายของเรานั้นไม่ได้มาจากการถือศีลอดมันได้มาเพราะว่าเราไม่มีเงินที่จะไปซื้อข้าวนะครับไม่มีปัจจัยที่จะไปจับจ่ายการที่เราอดอาหารการที่เราหิวกระหายนั้นพี่น้องทำให้เราได้มีความคิดที่แตกฉานต่างๆมากมายพี่น้องเราคิดถึงเนียมัตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮฺให้เราอิ่มมาตลอดวันนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราหิวให้เรามีความกระหายหัวใจของเราจะได้มีความใคร่ครวญนั่งทบทวนถึงเนียมัตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้กับเราอดในยุคเราก็ไม่เท่าอดในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงกระทั่งการถ่วงหินพี่น้องนี่คือการอดจริงๆในสมัยของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้นเมื่อท้องของเราว่างพี่น้องจากการเติมเต็มของอาหารมันจะทำให้สมองของเรานั้นมีความปลอดโปร่งคิดที่จะทำอะไรนั้นสมองโปร่งเลยพี่น้องคิดได้ทำได้ประสบความสำเร็จนี่คือฮิกมะห์นะครับนี่คือปรัชญาในการที่เรานั้นอดอาหารและเป็นนายของการงานนะครับการอดอยากนั้นคือนายของการงานอย่างที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงสอนเราเอาไว้ท่านพี่น้องผู้ศรัทธามั่นผู้ที่มีความอีหม่านผู้ที่มีความปรารถนาที่จะได้รับความดีงามในการใช้ชีวิตอยู่ในเดือนรอมฎอนที่เคารพรักทุกท่านครับหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมากมายเหลือเกินพี่น้องครับที่ผมได้อ่านพบและมันเป็นประโยชน์ต่อตัวผมและพี่น้องนะครับผมก็ได้นำเนื้อหาสาระของหะดีษที่เป็นคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำมาถ่ายทอดกับพี่น้องนะครับเพื่อให้เรานั้นได้รับความรู้และนำไปสู่การปฏิบัติพี่น้องท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีได้บอกว่าผู้ที่ประเสริฐที่สุดในทัศนะของอัลลอฮ์นะครับท่านนบีบอกว่าผู้ที่ประเสริฐที่สุดในทัศนะแห่งอัลลอฮ์อัฟดาลุกุมอินดัลลอฮิตะอาลา
อัจวาลุกุมยูอันวะตะฟักกุรอนผู้ที่ประเสริฐที่สุดในทัศนะของอัลลอฮ์ก็คือผู้ที่ยืนยาวในการอดอาหารนะครับผู้ที่ยืนยาวในการอดอาหารไม่ใช่ว่าเขาถือศีลอดโดยที่เขาไม่ละศีลอดนะครับนั่นฮารามครับพี่น้องคำว่ายืนยาวในการอดอาหารในที่นี้เขาถือศีลอดเป็นประจำนะครับเขาอดอาหารเขาไม่ได้ทานอาหารเนื่องจากความลำบากเนื่องจากความอดอยากพี่น้องนี่คือสิ่งที่ประเสริฐที่สุดในทัศนะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือการที่ยืนยาวในการอดอาหารการที่มีการพิเคราะห์มีการใคร่ครวญนี่คือสิ่งที่ประเสริฐที่สุดในทัศนะแห่งอัลลอฮ์พี่น้องครับคนคนหนึ่งนั้นได้มีการอดอาหารที่ยืนยาวได้มีการถือศีลอดอยู่ทุกเดือนได้มีการถือศีลอดสุนนะเก็บเกี่ยวผลบุญคุณค่าความดีในเดือนอื่นๆนอกเหนือจากเดือนรอมฎอนเป็นผู้ที่ประเสริฐในทัศนะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและผู้ที่ใคร่ควรผู้ที่มีความพิเคราะห์ผู้ที่มีการทบทวนตัวเองอยู่เสมอพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่นบีบอกว่าเป็นผู้ที่ประเสริฐในทัศนะแห่งอัลลอฮ์และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงเกลียดที่สุดในจำนวนของสู่เจ้าพี่น้องครับอัลลอฮ์เกลียดอะไรครับพี่น้องวะกอดูกุมอิลัลลอฮิตะอาลากุลลูอากูลินชารูบินนาอูมินและผู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเกลียดที่สุดในจำนวนสู่เจ้านั้นก็คือได้แก่ผู้ที่กินมากนี่ครับพี่น้องต้องระวังนะครับในเดือนรอมฎอนผู้ที่กินมากอัลลอฮ์ไม่ชอบนะครับผู้ที่ดื่มมากกินมากดื่มมากแน่นอนครับถ้าเขากินมากเขาก็ต้องดื่มมากถ้าไม่ดื่มนี่เขาจะรู้สึกติดอยู่ที่คอของเขาลำคอของเขาพี่น้องแน่นอยู่ที่ลำคอของเขาพี่น้องเขาต้องดื่มเพื่อจะให้อาหารตกลงไปในท้องของเขานะครับอัลลอฮ์เกลียดที่สุดในจำนวนสู่เจ้านั้นได้แก่ผู้ที่กินมากผู้ที่ดื่มมากผู้ที่นอนมากพี่น้องครับนี่คือหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านพี่น้องครับพี่น้องเคยได้ยินคำหนึ่งไหมครับที่เขาเปรียบเทียบว่านักปราชญ์นอน4เศรษฐีนอน6ยาจกนอน8แรดนอน10พี่น้องครับเราจะเป็นนักปราชญ์ได้นั้นถ้าเรานอนเหมือนยาจกถ้าเรานอนเหมือนแรดพี่น้องแน่นอนเราเป็นนักปราชญ์ไม่ได้เพราะเรามัวนอนอย่างเดียวไม่ได้มีโอกาสทบทวนตำรับตำราไม่ได้มีโอกาสท่องจำตำรับตำราที่เราได้เคยเรียนมาก่อนหรือว่าเราได้ไปเรียนกับครูที่เขาสอนให้กับเราวันนี้คนที่จะเป็นนักปราชญ์ได้นั้นเขาต้องนอนน้อยพี่น้องเขาต้องอ่านให้เยอะศึกษาให้มากนี่คือคำคมข้อคิดนะครับพี่น้องนำมาเปรียบเทียบกับท่านหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เลยนักปราชญ์นอน4พี่น้องเศรษฐีนอน6นะครับคนที่จะร่ำรวยเขาต้องนอนตื่นเร็วพี่น้องตื่นก่อนคนอื่นนะครับได้คิดทบทวนถึงธุรกิจการค้าจะทำอย่างไรให้ธุรกิจของเขานั้นได้รุ่งเรืองได้มีผลกำไรพี่น้องนี่คือเศรษฐีเขานอน6นะครับนี่คือคำคมนะครับนำมาเปรียบเทียบให้พี่น้องได้เห็นภาพว่ามันมาจากคำสอนของท่านนบีทั้งนั้นพี่น้องครับนบีเราสอนแล้วแต่เราไม่เคยใคร่ครวญไม่เคยนำไปพิจารณาไม่เคยนำไปปรับปรุงไม่เคยนำไปเปลี่ยนแปลงตัวเองเราก็เลยไม่ได้รับผลประโยชน์จากคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยาจกนอน8พี่น้องครับนะครับ
เขาทำงานกันหมดแล้วมันยังนอนอยู่นะครับนอนทั้งวันทั้งคืนบางทีกลางคืนไม่นอนนอนกลางวันทั้งวันนะครับแรดนอนสิบพี่น้องนี่คือข้อคิดสะกิดใจที่นำมาฝากกับพี่น้องในวันนี้นะครับที่เกี่ยวข้องกับการทานอาหารที่มากเกินกว่าความจำเป็นจากหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องวันนี้พี่น้องเวลาหมดเวลาแล้วนะครับรายการสลามรอมฎอนนะครับเดินทางมาถึงท้ายของรายการอินชาอัลลอฮ์ในโอกาสและวาระต่อไปพี่น้องที่เราได้มีโอกาสมาพบกันด้วยกับการอนุมัติของอัลลอฮ์ผมจะนำเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการกินเลยครับพี่น้องในตอนต่อไปจะมาบอกกล่าวกับพี่น้องผลเสียของการกินมากพี่น้องครับมันเป็นอย่างไรนะครับท่านนบีได้เตือนว่าอย่างไรนบีบอกว่าอัลมุมินูยะกุลูบิมิยีวาฮิดินวัลมุนาฟิกุยะกุลูบิซับอาดินอัมอาอินนบีได้เตือนเราพี่น้องครับนบีบอกว่ามุมินจะกินเพียงหนึ่งลำไส้มุมินจะกินเพียงหนึ่งลำไส้แต่มุนาฟิกจะกินถึง7ลำไส้พี่น้องครับวันนี้เราเป็นมุมินผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะต้องปฏิบัติเยี่ยงมุมินผู้ศรัทธาที่มั่นคงที่แน่วแน่นะครับตามคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเนื้อหาสาระของการนาซีฮะห์ในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องไม่มากก็น้อยนะครับขอดุอาจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ชีวิตที่เหลือในเดือนรอมฎอนนั้นให้เราได้ทำอิบาดะห์อย่างเต็มที่ให้อัลลอฮฺตะอาลานะครับขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรามีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงพี่น้องครับมีริสกีบารอกัตเราสามารถที่จะถือศีลอดตลอดทั้งเดือนรอมฎอนอย่างเต็มที่นะครับอย่างเต็มที่ที่สุดพี่น้องให้สมกับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาละเว้นชีวิตให้เราได้มีโอกาสพบกับเดือนรอมฎอนนะครับวันนี้นะครับขอจากลานะครับกันด้วยคำว่าวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์